โดดเนยชอบมากโอ้ my god อ่ะ Bra. one more Different class. ดูดิซาวโดดอกหมดไปแล้วจ้ะวันนี้อ่ะดูดิจะกินไหม You need to have some butter. เมื่อกี้กินซาวโดอันนี้คือขนมปังธรรมดาตายแล้วพอแล้วมั้ง ตายแล้วชอบใหญ่เลยโอ้ตายพอแล้วไอ้อ้วน